เรามาทำให้ของว่างยามเย็นของคุณดูมีสีสันและหรูหราด้วยคุกกี้ Royal Icing ผลไม้ในรูปของสตรอเบอรี่ส้มและสับปะรดรายการฟินปากจะแสดงให้คุณดูว่าเราสามารถทำขนมสวยๆพวกนี้ได้อย่างรวดเร็วมาเริ่มกันเลย